เปิดล็อกขาอยู่ตรงนี้นะครับหน้าตาเอาละครับไม่ใช่มันคือหน้าตาตรงนี้นะครับโอ้โห Там нужно просто удалять, потому что телефон